นิ่วในถุงน้ำดีมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างอาการเป็นอย่างไรและจะต้องรักษาหรือดูแลตัวเองอย่างไรมาชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบวันนี้มากันในเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีค่ะโรคนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกันไม่เยอะหรือบางคนเป็นแล้วอาจจะไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่าในปัจจุบันก็รู้สึกว่าคนรอบๆข้างเนี่ยเป็นกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะเชื่อว่าในปัจจุบันน่าจะเป็นโรคที่เจอมากขึ้นในประเทศไทยนะคะถึงแม้เขาจะบอกว่าอุบัติการเกิดในคนไทยหรือว่าคนแถบเอเชียเนี่ยจะน้อยกว่าแถบตะวันตกนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจากสถิติเขาบอกว่าประมาณ10-15% ของคนไทยมีนิ่วในถุงน้ำดีนะคะซึ่งในจำนวนนี้อาจจะมีคนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นก็มีเหมือนกันนะคะดังนั้นจึงเป็นที่มานะคะในการที่จะให้หลายๆคนได้รู้ว่าอาการมันเป็นยังไงสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็วิธีการป้องกันนะคะสำหรับสาเหตุในการที่จะเกิดก้อนนิ่วในถุงน้ำดีนั้นนะคะเกิดจากการที่ไม่สมดุลในการที่มีปริมาณสารต่างๆที่อยู่ในถุงน้ำดีนั้นมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่สมดุลก็เลยเกิดการตกตะกอนเกิดขึ้นที่ถุงน้ำดีเลยกลายเป็นก้อนนิ่วขึ้นมาค่ะซึ่งส่วนประกอบของนิ่วที่เจอนะคะก็จะมีทั้งแคลเซียมบิลิรูบินแล้วก็คอเลสเตอรอลค่ะก็จะสามารถแบ่งประเภทของนิ่วที่เจอในถุงน้ำดีได้ออกเป็น2ประเภทค่ะก็คือนิ่วที่เกิดจากคอเลสเตอรอลแล้วก็นิ่วที่เกิดจากบิลิรูบินค่ะซึ่งนิ่วที่เกิดจากคอเลสเตอรอลเกิดจากการที่ร่างกายมีคอเลสเตอรอลมากจนเกินไปค่ะคอเลสเตอรอลนั้นมาจากไหนนะคะก็มาจากการที่เรารับคอเลสเตอรอลจากอาหารเข้าไปมากจนเกินไปค่ะหรือเกิดจากการที่คอเลสเตอรอลถูกขับออกไปไม่หมดแล้วก็เลยตกตะกอนกลายเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเกิดขึ้นค่ะส่วนนิ่วประเภทที่2นะคะนั่นก็คือนิ่วพวกบิลิรูบินค่ะนั่นก็คือนิ่วที่เกิดจากบิลิรูบินค่ะซึ่งบิลิรูบินนี้ก็มาจากการที่เม็ดเลือดแดงแตกตัวมากจนเกินไปนะคะทำให้เกิดการตกตะกอนเป็นก้อนนิ่วขึ้นได้ค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดกับในคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเลือดค่ะเช่นโลหิตจางหรือว่าทาลัสซีเมียที่มีการผิดปกติของการแตกตัวของเม็ดเลือดแดงนั่นเองค่ะส่วนประกอบย่อยๆนะคะก็คือการที่ถุงน้ำดีทำงานผิดปกติไปค่ะก็คืออาจจะมีการบีบตัวที่ผิดปกติทำให้น้ำดีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ถูกเกิดการหลั่งออกไปได้หมดนะคะก็เลยทำให้เกิดก้อนนิ่วขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะซึ่งปัจจัยเสี่ยงนะคะที่จะทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้จริงๆแล้วก็มีจากหลายๆปัจจัยนะคะอย่างแรกเลยนะคะเพศหญิงเกิดขึ้นได้มากกว่าเพศชายค่ะอย่างที่2อายุค่ะอายุมากกว่า40ปีขึ้นไปมีโอกาสเกิดนิ่วในถุงน้ำดีหรือเจอนิ่วในถุงน้ำดีได้เพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างที่3เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมค่ะโดยจะพบว่าคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็มีโอกาสที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้เพิ่มมากขึ้นค่ะอันนี้รวมไปถึงพวกเชื้อชาติด้วยนะคะอย่างที่บอกในตอนต้นค่ะว่าคนในแถบตะวันตกมีโอกาสที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้มากกว่าคนแถบเอเชียนะคะซึ่งในเรื่องของพันธุกรรมอันนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยค่ะซึ่งถ้าอยู่รวมกันในครอบครัวก็มีโอกาสที่จะมีพฤติกรรมที่คล้ายๆคลึงกันได้นะคะซึ่งพฤติกรรมที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ก็คือการที่เรารับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของพวกไขมันคอเลสเตอรอลเป็นจำนวนมากค่ะรวมไปถึงในคนอ้วนคนที่มีน้ำหนักเกินพวกนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะหลายๆคนที่รู้ตัวว่าน้ำหนักเกินอ้วนนะคะแล้วก็ไปลดน้ำหนักนะคะการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกวิธีก็มีโอกาสเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ค่ะโดยเฉพาะในคนที่ลดน้ำหนักลงอย่างรวดเร็วนะคะอาจจะเป็นการอดอาหารนะคะก็จะทำให้มีโอกาสเกิดก้อนนิ่วได้เพราะอะไรนะคะเนื่องจากว่าการที่เราลดน้ำหนักลงอย่างรวดเร็วค่ะส่วนประกอบในน้ำดีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะเช่นร่างกายเคยจะต้องผลิตน้ำดีออกมาเยอะๆเพื่อที่จะย่อยพวกอาหารที่เรากินไปโดยเฉพาะพวกประเภทไขมันแต่ถ้าเราอดอาหารไม่กินอาหารเลยในมื้อนั้นหรือว่ามีการกินที่ลดน้อยลงไปมากๆก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำดีที่ผลิตออกมาไว้แล้วเนี่ยมันถูกใช้ไม่หมดพอใช้ไม่หมดก็ตกตะกอนเป็นก้อนนิ่วได้ค่ะสำหรับอาการนะคะของนิ่วในถุงน้ำดีจะรู้ได้
ยังไงว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้มันแยกค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าอาการใกล้เคียงกันกับโรคกระเพาะอาหารหรือว่าโรคกรดไหลย้อนหรือว่าอาการดิสเปปเซียนั่นเองค่ะก็คือจะมีอาการแสบร้อนกลางอกนะคะจุกแน่นท้องบริเวณลิ้นปี่นะคะแล้วก็บางคนก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะซึ่งอย่างที่บอกอาการมันค่อนข้างจะคล้ายเกี่ยวกับโรคพวกกระเพาะอาหารมากๆเลยนะคะแต่อาจที่จะต่างหน่อยก็คือถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะคะถ้ามื้อไหนที่เรากินอาหารประเภทไขมันเยอะอาการมันจะขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะกับอาการเรอค่ะคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยจะมีอาการเรอค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะอาจจะมากกว่าคนที่เป็นกระเพาะเลยด้วยซ้ำนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าเราเป็นคนไข้เองบางทีมันก็ค่อนข้างแยกยากเหมือนกันรวมไปถึงคุณหมอก็อาจจะแยกยากในกรณีที่เพิ่งมีอาการมาในช่วงแรกๆนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นมาระยะนึงแล้วก็ตอนนั้นมีถุงน้ำดีอักเสบรุนแรงอันนี้อาการอาจจะค่อนข้างชัดค่ะก็คือมีอาการปวดท้องรุนแรงถึงแม้ว่าจะกินยากระเพาะไปแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะรอนาน 4-6 ชั่วโมงก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะแล้วกรณีที่มีอาการถุงน้ำดีอักเสบมากๆนะคะก็จะมีไข้ร่วมด้วยหนาวสั่นปวดท้องแบบรุนแรงเลยนะคะแล้วก็คนที่มีถุงน้ำดีอุดตันก็จะมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองได้ค่ะแต่ว่าพวกนี้มันก็คือต้องรอให้เป็นค่อนข้างเยอะแล้วถึงจะพอทราบได้ว่าเกิดจากอะไรนะคะวิธีการวินิจฉัยนะคะก็คือถ้าจะเห็นชัดเจนก็คือการอัลตราซาวด์ดูค่ะว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่าการรักษานะคะเมื่อรู้ว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีแล้วจะรักษายังไงได้บ้างนะคะในปัจจุบันก็คือการผ่าตัดค่ะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องหรือว่าการผ่าตัดแบบผ่าหน้าท้องแบบแผลใหญ่เลยนะคะก็สามารถใช้ได้2 วิธีขึ้นกับว่าแต่ละคนเหมาะสมกับอะไรนะคะถ้าว่าไม่ได้มีข้อห้ามอะไรที่มากมายนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะการผ่า2 กล้องซึ่งแผลก็จะหายไวกว่าฟื้นตัวได้ไวกว่าค่ะส่วนในเรื่องการกินยานะคะไม่มียาตัวไหนในปัจจุบันนะคะที่จะสามารถสลายนิ่วในถุงน้ำดีได้นะคะแต่ว่ายาที่คุณหมอให้ในช่วงแรกอาจจะเป็นแค่ยาบรรเทาอาการนะคะกรณีที่นิ่วไม่ได้ใหญ่มากนะคะแล้วก็อาการไม่เยอะไม่ได้มีภาวะถุงน้ำดีอักเสบรุนแรงนะคะก็อาจจะให้กินยาบรรเทาอาการไปก่อนยาที่ให้ก็จะเป็นพวกลดกรดนะคะเช่นโอเมพาโซนค่ะหรือว่ายาขับลมยาช่วยย่อยพวกนี้นะคะรวมถึงยาลดอาการคลื่นไส้อาเจียนก็คือมีอาการแบบไหนให้กินยาตามอาการไปก่อนนะคะในกรณีที่ไม่ได้เป็นเยอะค่ะแล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่ายิงสลายนิ่วค่ะในปัจจุบันนะคะการยิงสลายนิ่วในถุงน้ำดีถือว่าเป็นการรักษาที่ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะเนื่องจากว่ามีความอันตรายค่อนข้างรุนแรงค่ะดังนั้นการรักษาในปัจจุบันก็จะใช้การผ่าตัดนะคะกรณีที่จำเป็นต้องเอาก้อนนิ่วออกค่ะและวิธีการป้องกันนะคะในคนที่ยังไม่ได้เป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเป็นแล้วแต่ว่าก้อนมันยังเล็กอยู่จะป้องกันยังไงไม่ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะอย่างแรกก็ต้องไปดูเรื่องอาหารการกินค่ะลดอาหารประเภทไขมันนะคะลดลงนะคะแล้วก็รวมไปถึงพวกแป้งต่างๆด้วยค่ะเพราะว่าการที่เรากินอาหารจำพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเยอะๆเนี่ยมีโอกาสทำให้ไตรกลีเซอไรด์เพิ่มสูงขึ้นเขาจะไปรบกวนการบีบตัวของถุงน้ำดีได้ค่ะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดนิ่วได้เพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็ทานอาหารจำพวกกากใยให้เยอะมากขึ้นนะคะส่วนในคนที่น้ำหนักตัวเยอะจำเป็นต้องลดน้ำหนักแน่นอนค่ะแต่ควรลดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะต้องค่อยๆลดอาหารทานผักเยอะขึ้นลดแป้งลดน้ำตาลนะคะรวมถึงกินเป็นไขมันดีนะคะแนะนำว่าไม่ควรที่จะกินไขมันที่เป็นพวกไขมันจากสัตว์ที่เป็นไขมันไม่ดีเนาะมันมีโอกาสทำให้เกิดนิ่วได้เพิ่มมากขึ้นค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะนิสัยในการทานอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีค่ะควรทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่เยอะจนเกินไปในครั้งเดียวนะคะเพราะมีโอกาสทำให้เกิดอาการแน่นท้องอืดท้องแล้วก็อาการกำเริบขึ้นมาได้ค่ะรวมไปถึงการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆให้เพียงพอนะคะซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารลดการสะสมของนิ่วในถุงน้ำดีได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดยตรงนะคะแต่ก็พอจะช่วยได้บ้างรวมไปถึงอย่างที่รู้กันว่าน้ำเปล่าก็มีประโยชน์กับหลายๆระบบของร่างกายอยู่แล้วค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีคลิปนี้อาจจะค่อนข้างยาวเลยนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อหาครบจบในคลิปเดียวค่ะแต่ว่าถ้ายังมีข้อมูลตรงไหนที่ยังไม่ได้บอกในคลิปนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้นะคะเดี๋ยวมาตอบให้นะคะหรือว่าถ้าตอบไม่ทันใจสามารถที่จะถามเข้าไปใน LINE ของเราที่จะอยู่ตอนท้ายคลิปก็ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะและท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @banditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ